การอันบ็อกปีศาจทะเลทรายนะคะว่าหลังจากได้มาแล้วออกปลูกยังไงไปดูกันค่ะพบกับพิษและก็พี่เล็กค่ะจาก Little One Plant Nursery นะคะอันนี้ปีศาจทะเลทรายนะคะเราได้ทดลองนะคะแบรูทแล้วก็เก็บไว้ในกล่องสักระยะหนึ่งแหละถ้าลูกค้าสั่งไม้เราไปก็จะได้ประมาณนี้ก็คือว่าเราก็จะล้างรากให้สะอาดนะคะห่อสเปกนัมมอสแล้วก็ห่อพลาสติกประมาณนี้ปีศาจทะเลทรายเนี่ยเวลาเราเอาไปต่างประเทศเราเคยไม่ห่อพลาสติกมันแห้งเพราะมันไม่ใช่สักกุเลนมันไม่มีอาหารรับประทานที่หัวมันครับมันจะอยู่ได้ในระยะเดียวแกะครับแกะไงครับอ๋อตัดนี้เลยนะครับอ๋อครับแกะออกมาแล้วนะครับนี่ครับดูครับไม้ชนิดนี้เวลาปลูกเพาะเมล็ดค่อนข้างจะไม่มีปัญหาครับง่ายหน่อยแต่เวลาที่ส่งไปต่างประเทศหรือส่งไปไหนตอนไหนถ้าแบรูทไปอย่างนี้ปัญหาก็คือมันจะนิ่งหน่องง่ายมากครับตายง่ายนะครับถ้าเอาไม่อยู่จริงๆก็ไปสวรรค์ได้เหมือนกันครับอันนี้แบบว่าแฮกแบบว่าแน่นหนามากเลยครับเพราะว่ามันก้ำกึ่งระหว่างการที่แบบว่าสเปกน้ำจะแห้งเกินไปหรือจะน้ำมากเกินไปมันก็ต้องกะให้พอดีทำไมเราถึงแฮกถึงห่อพลาสติกตรงนี้การคอขาดคอมันชอบหักตรงนี้ครับทุกครั้งที่เวลาลูกค้าได้ไปเวลาถ้าเราไม่ล็อกตรงนี้ไว้คอตรงนี้มันจะขาดเลยบางทีก็ขาดทั้งใบนะครับทีนี้เราต้องล็อกไว้ตรงนี้ถ้าวิธีการแกะถ้าเราอยากจะให้แบบมันช่วยยึดข้างบนไว้ได้ใช่ประคองคอไว้แล้วก็ตัดเท่านี้เลยนี่ตัดตรงนี้เลยที่เราเปลี่ยนตรงนี้เลยให้มันประคองคอจริงๆแล้วมันต้องเป็นมีดครับไม่ทันแล้วครับมีดโกนครับไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วคุณแหลกออกมาแล้วครับอย่างนี้ครับแล้วก็แกะสเปกน้ำมอสออกหมดใช่ไหมใช่ครับอย่างนี้ได้ไหมครับนี่ล็อกไว้นะครับไม่ต้องแกะออกแล้วก็แปกน้ำออกนี่ครับลากไปนี้ครับปล่อยไว้นานไม่ได้ครับเดี๋ยวมันแห้งครับต้องรีบครับเอาเลยครับใส่เข้าไปก็ใช้เครื่องปลูกอะไรครับเครื่องปลูกแคคตัสพลอยธรรมดาทั่วไปใส่เข้าไปก่อนครับกำมือหนึ่งนะครับก็กดรากมันเข้าไปอย่างนี้นะครับไม่ให้รากมันหักหรือข้อคอมันหักนะครับนี้ครับวางให้มันตำแหน่งมันตรงกลางๆอย่างนี้นะครับแล้วก็กรอกดินมันเข้าไปอย่างนี้ครับกรอกอย่างนี้เลยแล้วกันนี่ครับโอเคแต่ท่านว่าเสร็จเรียบร้อยถ้าไม่อยากจะให้มีปัญหาเวลาแกะออกมาก็ให้เอาไม้ปักมันไว้สักหน่อยนะครับนี่เวลารดน้ำอย่างนี้ด้วยป่ะใช่นี่นะครับแล้วอย่างเงี้ยถ้าเราแปะพลาสติกไว้นะคุณเราอาจจะเจอเหตุการณ์ว่าน้ำลงไปถังป่ะเน่าป่ะคุณก็เอาเชือกนะครับล็อกตรงนี้ไว้ใบนึงครับล็อกใบเดียวเองเหรอใช่ไม่ต้องล็อก2 ใบล็อกใบเดียวเราไม่มีเชือกนะครับเดี๋ยวเราเอาเคเบิลไทยแล้วกันขำๆไปแล้วเราถ้าอยากล็อก2 ใบได้ป่ะไม่ได้ดิครับล็อกไม่ปล่อยให้มันไปใบหนึ่งเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวสัก3 วัน 5 วันแล้วก็จะปลดจะตัดคอมันออกแล้วตัดตรงนี้ออกเมื่อไหร่3 วันก็พออันนี้ลดน้ำได้ดิครับมันก็ไหลออกไปข้างล่างดิข้างล่างมันไม่ได้ตันนี่โรยหินเป้าโรยหินบนเป้าโรยครับกดมันลงไปนิดนึงให้มันแน่นนิดนึงครับกดเบาๆนะคะโรยหินเข้าไปอันนี้คุณจะลดน้ำหรือคุณจะฉีดฟอกกี้เพราะว่าลดน้ำครับลดน้ำครับอันนี้ต้องลดตุ้มเลยครับไปดูลดน้ำไหมครับไปค่ะครับโอเคเดี๋ยวไปดูลดน้ำกันค่ะอันนี้นะครับลดน้ำนะครับนี่ครับนี่ครับปล่อยน้ำเสด็จลงไปนี่ครับวนจนกว่ารู้สึกว่าเปลืองน้ำพอแล้วใช่น้ำข้างล่างไหลออกมาหรือยังดูไม่ออกเลยค่ะก็ใส่เข้าไปอีกครับปล่อยเดืองนองแล้วใช้ได้แล้วครับเราก็ทำพิธีการรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะลดอีกทีเมื่อไหร่ก็รอจนกว่ารู้สึกว่ากระถางเบาลงหน่อยก็ให้ลดก็ได้ได้อีก3 วันคุณก็แกะเอามีดตัดไอ้พลาสติกนี่ออกมันก็จะออกมาโดยสมบูรณ์หน่อยจะได้คอไม่หักอย่างนี้แล้วรดน้ำอีกทีซ้ำอีกทีเมื่อไหร่ลดแบบไหนลดแบบใส่ถาดรองหล่อหรือว่าลดแบบเมื่อกี้เลยสู้ๆไปเลยลดสู้ๆไปเลยนะคะแต่ถ้าใครไม่อยู่บ้านก็เอาถาดรองน้ำหล่อก็ได้นะอาทิตย์ละสัก2 ครั้งนะคะแล้วระหว่างนี้เนี่ยอยู่ในแดดประมาณแสงประมาณไหนคะลำไรหน่อยครับลำไรหน่อย
โอเค ลมนิด อยู่ในแสแลนสักประมาณถ้าใครมีแสแลนก็แสแลน70% บ้าน นะ ก็ คะ ล่มลำไร ร่ม นิด ลำไรที่คีย์สำคัญของการที่จะเลี้ยงในบ้านหรือเลี้ยงในที่ร่มก็คือจะต้องมีแอร์โฟลนะคะ อย่าให้มันอับมากไม่งั้นก็คือมัน คือ เน่า ตอนนี้มันมีปัญหาเรื่องรากเพราะว่าระบบรากมันพังอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะโดนแดดไม่ได้ 50%นี้ก็มีปัญหาแล้ว มาก เพราะ ไป ฉะนั้นต้องเอาไปไว้ล่มลำไรนิดนึงเพื่อที่จะให้รากมันเริ่มมีปฏิกิริยามันเริ่มมีรากปล่อยออกมา เริ่มมีรากใหม่เกิดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆขยับออกไปหาแดด สัญญาณที่จะเห็นว่ามันรอดแล้วมันไปได้แล้วสังเกตยังไงคะ เดี๋ยวตอนสัก3 วันพอแกะพลาสติกเนี่ยออกเนี่ยมันจะเห็นที่ตรงคอมันระหว่างที่ตรงโคนหัวมันกับตรงคอมันจะมีใบ โอเค มันจะมีใบขยับให้เห็นเลยจะเป็นรอยเลยขยับมาทีละนิด โอเค งั้นวิดีโอนี้จะยังไม่จบ อีกสักอาทิตย์หน้าแล้วกัน อาทิตย์หน้า อาทิตย์หนึ่ง หน้า ครับ ก็ผ่านมา1 สัปดาห์เนาะดีเลย์ไปนิดนึงนะคะเราจะมาดีเลย์ไปนิดนึงลากเริ่มขึ้นแล้วคุณเริ่มยังไง ใช่หครับก็ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย ตัด มื พ อ ลา บั ส ง ติกออกนี่ ไม่บ้างไม่บ้างมันไกลไหมคุณหยุดก่อนไหมไม่หยุดตัดออกด้วยความบรรจงนะคะเข้าข้างนี้แกะด้วยความตั้งใจนะคะส่วนไอ้ตรงนี้ก็รูดออกมาได้เลยป่ะดูสภาพใกล้ๆก็ถ้าใครแบบไม่อยากให้ไม้ขึ้นราเปลี่ยนเป็นไม้พลาสติกเนาะใช่ป่ะหรือแมทที่เรียวอื่นที่ไม่ขึ้นรา พลาสติกมันดีกว่าโอเคจบไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับนี่ ระหว่างนี้คุณได้รดน้ำไปกี่ทีคะ ไม่ได้ครับจะไม่ลดเลยมั้งครับ ลืม ลดไปครั้งลูกน้องลดนี่ออกมาดีมากเลย โอเคตามนั้น สุขภาพดีเป็นปกติ แต่ถ้าสมมติว่าระยะเวลาในการส่งมันนานใช่ไหมคุณไอ้ตรงคอมันก็จะเป็นเหลืองๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้โดนแสงแล้วแบบนั้นจะยังไง แบบนั้นก็เป็นแบบนี้ก็ทำแบบนี้นั่นแหละเดี๋ยวใบใหม่ก็จะแทงออกมา ซึ่ง เขียวเข้มขึ้น ปีศาจทะเลทรายเนี่ยเวลาใบมันงอกเนี่ยมันจะงอกเหมือนเล็บเหมือนริบบิ้นนะเนาะก็คืองอกจากส่วนกลางตรงกลางออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็สมมุติว่าถ้าปลายใบไหม้หรืออะไรก็ไม่มีผลนะคะซึ่งปีศาจทะเลทรายเนี่ยก็เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะอย่าคิดว่ามันเกิดที่นามิเบียแล้วมันจะแบบไม่ชอบกินน้ำมันชอบมากนะคะถ้ายิ่งไม่อยากให้ปลายใบไหม้นะคะก็เสริมน้ำให้มันได้ค่ะสุดท้ายฝากอะไรไหมคะวิธีการเลี้ยงเทคนิคใด ตรงนั้นเลยครับกล้องไม่รู้เลยครับนึกว่าอยู่ตรงนี้ ๆอยู่ตรงนั้น ไม่มีครับง่ายมาก ปีศาจทะเลทรายนะคะก็เป็นไม้ที่แยกเพศระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนะคะถ้ามีต้นเดียวเนี่ยคุณก็ไม่สามารถมีเม็ดของตัวเองได้ ให้ซื้อ3ถ้าจะซื้อ ก็ต้องลองลุ้นดูนะคะว่าของคุณจะเป็นเพศผู้เพ ต้ ศ น เมียค่ะ ไม่มีผู้3ไม่มีเมีย3อยู่แล้ว ไม่จ เป็ ริ น งเห ไป รอ ไม่ได้ จริงเหรอ3เองเหรอ ใช่ไม่งั้นก็5 โอเคก็ลองไปลุ้นดูนะคะสำหรับวันนี้พี่กับพี่เล็กต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย อ่า